ที่เกาหลี Honda Super Cup เยอะมากนะครับวันนี้ผมเจอ Honda Super Cup ประมาณ 5-6 คันละอย่างไม่น่าเชื่อโอ้ที่เกาหลีเขาฮิตจริงๆนะฮะน่าจะยินดีกับทาง Honda ด้วยนะครับเดี๋ยวตอนนี้ได้เวลาที่จะไปหาอะไรกินแล้วนะครับเพราะว่าจัดการเอากระเป๋าทิ้งโรงแรมเรียบร้อยละนั่งรถไฟฟ้ามาลงที่เมียงดงนะครับคนเยอะเหมือนกันนะเมื่อกี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่พอขึ้นจากรถไฟฟ้ามาโอ้โหแดดจัดมากๆแล้วก็ท้องฟ้าสวยมากที่เกาหลีวันแรกครับกับ Be Inside สวัสดีครับเกาหลีครับ